กลับมาต่อกันครับสำหรับส่วนสุดท้ายเมื่อกี้เราลองวิเคราะห์สถิติดูแล้วเราลองสร้างกราฟดูแล้วสุดท้ายคืออะไรครับวิเคราะห์แล้วก็ตีความผลตรงนี้แหละครับคือจุดที่ AI ก็ช่วยเป็นเพื่อนคู่คิดเราได้ย้ำนะครับว่าเป็นเพื่อนคู่คิดไม่ใช่ว่าตัดสินใจแทนเราสมมุติว่าเราได้ข้อมูลอย่างนี้ออกมาเวลาเราวิเคราะห์ข้อมูลของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเนื้อหามันค่อนข้างไม่รู้เรื่องตรงนี้จริงๆแล้วเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของความดันโลหิตแตกต่างระหว่างกลุ่มระหว่างยา A แล้วก็ยา B แล้วก็ได้ข้อมูลตรงนี้ออกมาเราก็ข้อมูลตรงนี้อาจจะมาจากโปรแกรม SPSS หรือว่ามาจาก R แล้วก็ลองให้ AI ลองตีความดูซึ่งตรงนี้พอผมใส่ไปในโปรแกรม ChatGPT แล้วก็ให้เขาตีความเขาก็บอกว่าจากที่เราได้มาตรงนี้น่ะผู้ป่วยที่ว่ารับยา A จะมีความดันโลหิตสูงกว่าในผู้ป่วยที่ได้รับยา B อันนี้จริงไหมจริงเห็นไหมครับก็คือมีนของ blood pressure ของกลุ่ม A สูงกว่าอันนี้ก็คือการเช็คทวนว่าถูกต้องอันที่2 ChatGPT ก็บอกว่าความแตกต่างตรงนี้น่ะมีนัยสำคัญทางสถิตินะก็คือว่าแตกต่างจริงๆไม่ได้บังเอิญเขาก็บอกว่า P เนี่ยก็คือ 0.020 ก็ตรงกับตรงนี้เหมือนกันก็แสดงว่าเขาอ่านผลมาถูกต้องหมายความว่าอะไรล่ะหมายความว่าความแตกต่างอันนี้น่ะมันอาจจะอยู่ที่ต่ำสุด 1.25 ถึงต่างกันได้ถึง 14.15 ก็คือจากตรงนี้นี่เอง 95% confidence interval ก็ตีความถูกอีกสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าโดยสรุปเลยนะนั่นคือยา B เนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดความดันดีกว่านั่นเองโดยสรุปก็คือเรามีเพื่อนช่วยคู่คิดตีความผลให้เราเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องถามย้อนกลับไปว่าอันนี้จริงหรือเปล่าจากตัวเราเองซึ่งจากที่ผมดูมาแล้วก็ตีความตรงนี้ผมก็การันตีว่าผลอันนี้เขาสรุปมาถูกต้องนี่แหละครับคือการใช้ AI เป็นเพื่อนคู่คิดในการตีความผลการวิจัยหรือวิเคราะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นจากผลลัพธ์การวิเคราะห์ตรงนี้มันอ่านยากไม่มั่นใจหมายความว่าอย่างไรผู้ใช้ต้องคิดอย่างไรครับถ้าเกิดเราต้องการชวนคุยกับเขาก็คือถ้าเข้าใจถูกยา A สูงกว่าใช่ไหมแล้วก็ถามเข้าไปAI ก็จะตอบว่าใช่แล้วยา A มันสูงกว่าเพราะอะไรก็เป็นการถามชวนคุยถามตอบทั่วไปเสมือนหนึ่งว่าเรากำลังชวนคุยกับเพื่อนของเราแล้วก็ต้องถามต่อว่าแล้ว p value เท่ากับ 0.02 คืออะไรล่ะเขาก็บอกว่าอ๋อ 0.02 คือมันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะถ้าเราเซตอัลฟาที่เท่านั้นเท่านี้แล้วก็ต้องชวนสงสัยต่อว่าแล้ว confidence interval มันบอกอะไรเราอีกเห็นไหมครับว่าผู้ใช้หรือผู้คิดตรงนี้เนี่ยหรือมนุษย์ต้องมีความคิดเชิงวิพากษ์ชวนคุยคิดหลายๆมุมมากขึ้นเราคิดอะไรไปเราถาม AI ให้เขาช่วยให้เหตุผลให้ข้อมูลแล้วก็ชวนคุยกันนั่นเองเสมอหนึ่งเราชวนคุยกับนักวิจัยมือใหม่ของเราแล้วก็ชวนคุยไปเรื่อยๆนี่แหละครับคือวงจรที่มันควรจะเกิดขึ้นดังนั้นท้ายที่สุดเราสนทนาแบบวนซ้ำนะครับเช่นถ้าเราถามเป็นภาษาอังกฤษก็คือถ้าเราเข้าใจแบบนี้ถูกไหมผลทางคลินิกเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าที่ตีความอย่างนี้เนี่ยตัวผมเองตีความอย่างนี้ถูกต้องไหมหรือช่วยอธิบายให้หน่อยสิว่าในความเป็นจริงหรือว่าที่มันง่ายๆเนี่ยอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าชวนคุยคือถามคิดตรวจสอบซ้ำต่อยอดนี่คือวงจรที่คุณควรจะทำก่อนที่คุณจะสรุปผลการวิจัยและนำไปใช้กันดูนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 5 การใช้ AI ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลบทนี้อาจจะดูยากนิดนึงจริงๆแล้วบทนี้เราควรจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเพราะว่าฟังไปแล้วก็ไม่ได้ทำการโคดดิ้งหรือวิเคราะห์มันไม่เข้าใจหรอกครับแนะนำว่าอย่าลืมใช้ resource ที่อยู่หน้า PSU MOOC ในการลองฝึกวิเคราะห์ดูบทถัดไปจะเป็นการใช้ AI ในการสร้างสื่อและมัลติมีเดียแล้วมาติดตามตอนถัดไปกันครับผม